วันนี้อยู่ที่สวนขวัญปลาตอดเท้าอำเภอขนอมหนึ่งในกิจกรรมภายในสวนคือการพายเรือพี่กล้ารับบทเป็นมือพายส่วนน้องรักเป็นผู้โดยสารต้องอึ้งเลยครับเพราะน้องไม้ฉายเดียวไม่รู้เอาทักษะการพายเรือมาจากไหนสามารถควบคุมทิศทางได้เก่งมากไว้เพื่อนๆมีโอกาสอย่าลืมไปเที่ยวสวนขวัญอำเภอขนอมนะครับและอย่าลืมพายเรือท่ามกลางธรรมชาติด้วยรับรองสนุกมากๆเลยครับ